ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดที่ใช้ตัวของ Learning Machine Indicator เป็นหลักในการเทรดนะครับตัวของ Learning Machine ก็คือการที่เรานำค่าจากในอดีตมาคำนวณเพื่อที่จะมองหาจุดที่สามารถเข้าเทรดได้ในปัจจุบันซึ่งตัวของ Learning Machine เนี่ยเขาจะมีสูตรการคำนวณไม่ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าปัจจุบันราคาอยู่ที่ไหนและมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปทางด้านใดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสูตรของเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้จึงเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีมากและตัวผมเองก็ใช้อยู่ในทุกวันนี้สำหรับตัวของ Learning Machine ตัวนี้เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับว่าทำยังไงบ้างอันดับแรกสุดให้ไปที่ Indicator นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Learning ครับเราจะใช้ตัวของ Learning Machine ชื่อ Lorentzian Classification ตัวนี้นะครับตัว Learning Machine Lorentzian Classification เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของสูตรที่ไอน์สไตน์คิดค้นมาเมื่อก่อนผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดว่าคำนวณยังไงแต่วิธีการใช้งานเนี่ยมันก็จะมีการคำนวณของมันแล้วก็แจ้งเป็นลูกศรออกมานะครับว่าจะให้เรา buy จะให้เรา sell ตรงไหนซึ่งสามารถใช้ได้ทุก Time Frame นะครับไม่จำกัดอยู่แค่คุณใช้ Time Frame 5 นาทีคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง Time Frame เป็น15 45 1 ชั่วโมงหรือว่า Time Frame อื่นๆก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ทั้งทองคำคู่เงินหรือแม้แต่คริปโตด้วยเช่นเดียวกันวิธีการทำงานของมันเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่ากันก่อนเลยแล้วกันการตั้งค่านะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าพื้นฐานของตัวของ Machine Learning ตัวนี้อันบนสุดเนี่ยก็จะเป็น General Setting ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Feature Count ด้วยนะครับตัวของ Feature Count เนี่ยก็คือเขาจะแจ้งเราว่าเราจะใช้กี่ตัวในการคำนวณนะครับสูงสุดก็อยู่ที่5ตัวในการคำนวณเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าการเข้าเทรดของเราก็จะมีจำนวนที่น้อยลงด้วยนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ฟีเจอร์ที่น้อยลงเนี่ยโอกาสการเข้าเทรดของคุณก็จะมีเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่เห็นจากลูกศรในกราฟตรงนี้ต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆก็จะมีในส่วนของ Vgame Filter Threshold เนี่ยนะครับเดี๋ยวคืนค่าเริ่มต้นก่อนนะฮะ ตัวของ Vgain Filter ก็จะแจ้งถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวเลขติดลบสมมุติว่าเป็นติดลบ1มันก็จะมีสัญญาณเทรดที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวเลขเป็นบวกเช่น1แบบนี้เป็นต้นนะครับคุณก็จะเห็นในกราฟว่าสัญญาณเทรดก็จะน้อยลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยพอสมควรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือในส่วนของ เขาจะดูแนวโน้มเป็นหลักด้วยแล้วก็พลอตออกมาในกราฟนะครับถ้าเกิดว่าค่ายิ่งเยอะค่ายิ่งติดลบเยอะก็จะดูว่าตัวของแนวโน้มไม่ต้องสวิงมากก็ได้มันก็จะแจ้งจุด buy และจุด sell มาแล้วยิ่งค่าเป็นบวกเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะดูว่ารอให้ราคาเป็นแนวโน้มก่อนแล้วค่อยแจ้งตัวของจุด buy และจุด sell ออกมาอันต่อมาเนี่ยก็จะใช้เป็น LDF filter ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น Vgame filter ก็ได้ แต่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะฮะไม่สามารถที่จะใส่ทั้ง2ตัวเข้าไปพร้อมกันได้แล้วก็จะมีตัวของ exponential moving average filter เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาอยู่เหนือ moving average สมมุติว่าค่า200ถ้าเปิดฟิลเตอร์ตัวนี้มันก็จะแจ้งเฉพาะสัญญาณ buy เท่านั้นถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า moving average มันก็จะแจ้งเฉพาะสัญญาณตัวของ sell เท่านั้นนะครับแบบนี้เป็นต้น ก็สามารถที่จะเปิดไว้ได้สำหรับคนที่เทรดสั้นหน่อยก็อาจจะเปิดเอาไว้นะเพราะว่ามันสามารถที่จะเทรดตามแนวโน้มได้ต่อไปก็คือตัวของ Channel ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเส้นที่เราเห็นในกราฟนั่นเองมันก็จะมีสีเขียวสีแดงของเขานะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะบ่งบอกว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงคร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับตัวของ Lorentzian Classification ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายมากแต่คุณก็ต้องระมัดระวังในการเทรดด้วยนะครับก็เหมือนกับระบบเทรดทั่วไปที่จะต้องมีการตั้งค่าที่เหมาะสมแต่อันเนี้ยผมจะแสดงให้ดูถึงค่าพื้นฐานของมันว่าเทรดยังไงถ้าเกิดว่าคุณเทรดสั้น5นาทีแบบนี้เป็นต้นคุณก็ต้องใช้ตัวของ EMA filter ด้วย
เพื่อที่จะทำให้อ่าการแจ้งสัญญาณเทรดเนี่ยเป็นไปตามแนวโน้มของ Moving Average ซึ่งจะทำให้ Win Rate ของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากกฎหลักๆของตัว Lawrencean ตัวเนี้ยก็คือเราจะเข้าเทรดเมื่อมีตัวของลูกศรสีเขียวเกิดขึ้นจะเข้าเทรด Buy ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับเราก็สามารถที่จะ Buy เข้าไปได้เลยและอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่ามีลูกศรสีแดงเกิดขึ้นอย่างตรงนี้เป็นต้นเราก็จะเข้าเทรดเซลล์ตัวนี้เราใช้ตัวของ exponential moving average ในการฟิลเตอร์ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดสัญญาณเทรดแค่ด้านเดียวนะครับในแนวโน้มหนึ่งก็จะเกิดสัญญาณเทรดแค่ด้านเดียวเท่านั้นวิธีการเข้าเทรดก็คือยกตัวอย่างบายวิธีการเข้าเทรดสมมุติว่าเราเจอตัวของลูกศรสีเขียวตรงนี้ต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะครับไม่สามารถที่จะเข้าเทรดตอนที่แท่งเทียนยังเปิดอยู่ได้เพราะว่าตัวของ Lawrencean ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลูกศรเกิดขึ้นตอนที่แท่งเทียนวิ่งอยู่เช่นเดียวกันแต่ลูกศรเนี่ยมันอาจจะหายไปก็ได้เมื่อตอนแท่งเทียนปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะครับเมื่อแท่งเทียนปิดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราสามารถที่จะเข้าบายได้เลยตัวของ Stop Loss ต้องบอกไว้ก่อนว่าอ่า พื้นฐานของตัว Lawrencean เนี่ยเขาจะใช้ตัวของ Candle หรือว่าเส้นสีเขียวสีแดงที่เราเห็นในกราฟตรงนี้เนี่ยเป็นจุดทำกำไรและขาดทุนนะครับหรือเป็น SL หรือว่า TP ของเขานั่นเองซึ่งวิธีการออกของเขาเนี่ยก็คือเมื่อเราเข้า Buy เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นเปลี่ยนเป็นสีแดงเราก็จะออกจากเทรดทันทีนะครับเมื่อตัวของแท่งเทียนปิดนะเพราะฉะนั้นตัวของ Lawrencean ตัวนี้เนี่ยก็จะทำ Win Rate ได้ค่อนข้างที่จะดีแต่ตัวของกำไรอาจจะไม่เยอะมากในบางกรณีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอแนวโน้มที่ยาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะราคาจะเป็นติดลบหรือว่าราคาเป็นบวกเมื่อเส้นเปลี่ยนสีเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะออกเทรดได้เลยนะครับและอีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณเห็นตัวของสัญญาณเซลล์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อเส้นเปลี่ยนสีคุณก็สามารถที่จะออกเทรดได้เช่นเดียวกันตัวการออกเทรดตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าราคาต้องเป็นบวกเท่านั้นนะครับหรือว่าจำนวนจุดเป็นบวกถึงจะออกแต่เราจะออกทุกครั้งที่เส้นมีการเปลี่ยนสีหลังจากที่ลูกศรไปปุ๊บพอเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บเราก็ออกทางด้านเซลล์แบบนี้เป็นต้นหรือว่าทางด้านบายก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเส้นเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บเราก็ออกเช่นเดียวกันตัวของ Machine Learning ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวของกราฟไปนานๆเนี่ยโอกาสแล้วก็ความแม่นของมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันใช้ราคาในอดีตมาคำนวณเรื่อยๆแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของราคาปัจจุบันซึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานสามารถที่จะไปลองเล่นกันได้แต่ถ้าใครคิดว่าตัวของ Learning Machine ตัวนี้น่าใช้ซึ่งผมก็ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียนกับผมได้นะครับเปิดสอนทุกวันเสาร์ที่2และ4ของทุกเดือนซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Lawrencean เช่นเดียวกันแต่มีการปรับค่าแล้วก็มีวิธีการเข้าเทรดออกเทรดที่ทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นแล้วแต่คู่เงินแล้วแต่ Time Frame ด้วยผมก็จะมีค่าต่างๆแล้วก็เทคนิควิธีการที่ใช้ในการเข้าเทรดและออกเทรดเพราะว่าตัวพื้นฐานของ Lawrencean เนี่ยการเข้าเทรดและออกเทรดก็จะมีปัญหาอยู่ไม่มากถ้าเกิดว่าใช้พื้นฐานก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีของผมเนี่ยคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นถ้าใครสนใจเรียนก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะครับรายละเอียดก็จะมีอยู่ในลิงก์ในวิดีโอนี้สามารถทักตามลิงก์เข้ามาได้เลยแล้วผมก็จะแจ้งวิธีการเรียนให้ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ